ง่ายนะเก็บไว้กี่ปีก็ได้บ้าเขามีวันที่บอก อันนี้เท่าที่ประสบการณ์เคยทำมานะดังนั้นก็เลยจะเป็นเหมือนคล้ายๆเทคนิคการหั่นแตงกวาครับต้องแบบเฉียงๆนิดนึงเป็นเมนูที่อาจจะดูประหลาดตาสักนิดนึงแต่จะมาลองดูซิว่ามันอร่อยบ่ไป สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับบรรยากาศยามเย็นอย่างนี้ได้เวลาแห่งการเข้าครัวครับเพราะว่าในครอบครัวแต่ละท่านก็จะต้องรอกินอาหารใช่ไหมครับช่วงเวลาเย็นๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรเข้ามาดูที่ช่องนี้นะวันนี้เรามีมะละกอนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรนะฮะเด็ดมาจากข้างบ้านนี้ลูกชายเอามาให้นะครับโอ้ยังมียางอยู่เลยครับเรามีมะละกอนะดังนั้นวัตถุดิบวันนี้เป็นเรื่องของมะละกอเป็นเมนูที่อาจจะดูประหลาดตาสักนิดนึงแต่จะมาลองดูซิว่ามันอร่อยบ่ไป วันนี้ที่ใช้มีกะเพราแดงกะเพราขาวซึ่งเราเด็ดมาจากข้างรั้วฝีมือปลูกโดยลูกชายและคุณจงต่อไปมะละกอที่อยู่ข้างรั้วอีกเช่นกันนะครับสายพันธุ์อะไรไม่รู้แต่ว่าจะเอามาแกงพริกสดนิดนึงนะครับพริกแกงนิดนึงแล้วก็กะทิครับผมวันนี้มาลองดูสิผสมน้ำกะทิผงนะครับง่ายนะเก็บไว้กี่ปีก็ได้บ้าเขามีวันที่บอก ไม่ใช่ดูเวลาจะใช้อะไรก็ดูdate before ด้วยนะครับว่าหมดเมื่อไหร่เนาะควรจะใช้ก่อนวันที่ best before แล้วก็มีวันที่บอกนะครับคนให้มันเข้ากันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเอาไปทำอาหารนะครับตอนนี้เตรียมกะเพราแล้วเตรียมกะทิแล้วนะครับที่เหลือเดี๋ยวจะเอาเจ้านี่ไปหั่นเดี๋ยวจะหั่นให้ดูว่าอร่อยเนี่ยต้องหั่นแบบไหนโอเคเราก็เอามะละกอนะครับไปปอกเปลือกนะครับส่วนเขียวๆต้องเอาให้ออกให้หมดนะไม่งั้นมันจะเหม็นเขียวเนาะแล้วก็ถ้าข้างในนี้เป็นชนิดไม่มีเม็ดก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันครับแต่ถ้ามีเม็ดก็คือเอาเม็ดออกแล้วก็หั่นเขาเรียกฝานไว้แบบพอดีนิดนึงนะอย่าให้มันแบบใหญ่เป็นปื้นมากเกินไปนะครับเอาเป็นว่า4แฉกแล้วกันง่ายๆแล้วก็วิธีที่จะทำให้มะละกอเวลาเอามาทำต้มสุกหรือทำแกงหรืออะไรเงี้ยครับอร่อยนะครับก็หั่นขวางจะขมอันนี้เท่าที่ประสบการณ์เคยทำมานะดังนั้นก็เลยจะเป็นเหมือนคล้ายๆเทคนิคการหั่นแตงกวาครับต้องแบบเฉียงๆนิดนึงเพราะว่ายางของเขาคล้ายกันเลยเนาะเป็นยางที่มีอยู่นอกเหนือจากจะหั่นเสร็จแล้วนะครับก็ยังต้องเอาไปล้างอีก1 รอบนะรอบแรกนี่เราล้างยางออกในขณะที่เราเอาเปลือกออกใช่ไหมครับรอบที่2เวลาเราหั่นเนี้ยครับในเนื้อมันก็จะมียางด้วยดังนั้นก็ต้องเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งโอเคเราก็เอากะทิตั้งไฟนะครับตัดเกลือเล็กน้อยเหมือนเดิมครับสุกัญญาเทคนิคต้องมีตัดเกลือเทคนิคแม่บ้านยุคใหม่นะครับก็ใส่พริกแกงลงไปดูวันที่ด้วยจ้ะ นี่ที่ใส่ไปแล้วแบบ กินบ่ได้อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดานะครับเป็นแกงอ่อมแกงคั่วอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับพริกแกงแดงได้หมดเลยนะครับใส่พริกไปแบบแซ่บๆเลยนะประมาณสัก1 ขีดนะครับถ้าน้ำกะทิดูว่ามันข้นเกินไปนะครับก็สามารถเติมน้ำได้อีกหน่อยนะแต่อย่าเติมจนจางเกินไปนะครับมันจะไม่อร่อยตอนนี้เราก็เดือดแล้วพริกแกงละลายลงกับน้ำกะทิแล้วเราใส่โขลก3 เกลอนะครับ
เมนูนี้ปรุงรสด้วยโครกซัมเกลือฉันชอบเธอใส่ลงไปตามใจชอบแต่ระวังเค็มนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เรามีอะไรนะครับมีเกลือนะครับมีโขลก3เกลือแล้วใส่น้ำปลาเล็กน้อยคลุกคลิกนะครับแล้วก็เอาพริกแดงนะครับใส่ลงไปพริกแดงจะช่วยทำให้เกิดความหวานเปรี้ยวนะครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะครับโอ้โหของเราน้ำตาลปี๊บพระเจ้าเหามากๆใส่น้ำตาลปี๊บลงไปไม่รู้เป็นก้อนหรือเปล่าล่ะแต่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายได้ครับกำลังเดือดอย่างนี้ละลายน้ำตาลละลายทุกอย่างนะครับลดไฟลงหน่อยสิมีพริกอยู่ข้างในแล้วเรียบร้อยคุณยาจะขอถือวิสาสะในการชิมสักหน่อยว่าอยู่ตัวแล้วหรือยังมันช่างอร่อยเสียนี่เกิดอะไรขี้คุยไหม เราก็เอานี่ครับมะละกอที่ล้างเสร็จสับเรียบร้อยนะครับลงไปเลยให้พอดีแบบว่ามีน้ำกะทิท่วมๆหน่อยมะละกอเป็นอะไรที่สุกยากนิดหนึ่งนะครับดังนั้นต้องใช้เวลากับมันหน่อยครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับแล้วก็มาดูอีกทีว่ามะละกอเขาสุกไหมบอกเลยว่าประมาณ5 นาทีน่าจะสุกกำลังดีครับมีสายเล็กน้อยพอกรอบๆนิดนึงไม่เละจนเกินไปเนาะแล้วก็อีก5 นาทีมาดูกันครับวิธีสังเกตดูว่ามะละกอมันสุกแล้วหรือยังนะครับให้ลองคนดูแล้วก็ถ้าเห็นยังเป็นขุ่นๆแบบนี้นะครับยังถือว่าดิบอยู่นะดังนั้นเราจะรอให้มันใสๆนิดนึงนี้ยังมีขุ่นๆอยู่ดูแผ่นบางๆให้ดูนะว่ามันใสๆเป็นยังไงนี่มันจะต้องใสๆแบบนี้นะครับนี่ยังมีขุ่นอยู่นิดนึงดังนั้นเนี่ยทิ้งไว้หน่อยนี่ยังขุ่นอยู่นะครับขึ้นอยู่กับว่าความหนาในการที่เราจะหั่นนะครับแต่บางเกินไปมันจะเละนะเราก็จะเอาผักใบกะเพราเนี่ยนะครับใส่ลงไปเลยเมนูนี้ใช้เฉพาะกะเพรานะโหระพาบ่ได้นะครับคนละรสชาติเลยพอเราปิดฝาแล้วก็อบเขาไว้นะครับประมาณสัก5 นาที10 นาทีทั้งน้ำผักกะเพราแล้วก็มะละกอก็จะเริ่มอิ่มตัวนะก็จะทานได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะแล้วก็มื้อเย็นอีกมื้อหนึ่งที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่เป็นมังสวิรัติหรือว่าเป็นวิจิทาเรียนนะครับซึ่งไม่อยากมีเนื้อสัตว์ก็เป็นเมนูง่ายๆอีก1 เมนูบอกเลยว่าโคลก3เกลือใส่อะไรก็อร่อยบอกก่อนนะ ไม่เชื่อต้องลองสั่งดูนะครับมีลิงก์สั่งสินค้าอยู่ด้านล่างเนาะเอาไปลองทำดูแล้วจะบอกเลยเราจะรู้เลยว่าจริงๆที่พูดมาไม่ได้พูดเล่นไม่ได้พูดโกหกไม่มีตลดตอแหลจริงๆพูดจริงใส่อะไรก็อร่อยครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมในวันนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขมากมายนี่ต้องใช้คำอวยพรในการยนยั่วแล้วนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกๆคอมเมนต์ครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับพระเจ้าอวยพรครับ